มื่อจิตแพทย์วิเคราะห์ past life ครั้งหนึ่งซึ่งคิดถึงตลอดไปก่อนอื่นจะต้องแจ้งเตือนสปอยคลิปนี้สำหรับคนที่ดูแล้วเท่านั้นนะครับวิดีโอนี้หมอมาแชร์ความคิดเห็นให้ฟังหลังดูจบความคิดเห็นข้อสังเกตการตีความและบทวิเคราะห์ทั้งหมดเป็นเพียงมุมมองของหมอเพียงคนเดียวเท่านั้นความรู้สึกแรกหลังจากหมอดูหนังเรื่องนี้จบมันเหมือนหมอได้ดูหนังแฟนฉันภาค2เลยนะครับไอเดียก็คือจะเป็นยังไงถ้าเจี๊ยบไปงานแต่งน้อยหนาแล้วเขายังลืมเธอไม่ได้จะเป็นยังไงถ้าเขาอยากจะเจอเธออีกครั้งแต่เผอิญสามีของเธอก็ดันอยู่ตรงนั้นแถมยังอยากจะคุยกับเขาด้วยเหมือนกันอารมณ์ภาพรวมของเรื่องมันประมาณนี้เลยนะครับเปิดเรื่องมาเราจะเห็นฉากที่ตัวละครหลักทั้ง3คนนั่งคุยกันในบาร์แห่งหนึ่งมีเสียงพากย์ของคนคู่หนึ่งที่นั่งมองพวกเขาอยู่และกำลังถกกันว่าพวกเขา3 คนเป็นใครอยู่ในสถานะอะไรพวกเขาไม่สามารถได้ข้อสรุปยกเว้นเรื่องที่ว่าชายหญิงชาวเอเชียนั้นแทบไม่ได้คุยอะไรกับชายผิวขาวเลยและดูเหมือนว่าเขาเป็นส่วนเกินของการสนทนาและเวลาก็ย้อนกลับไปเมื่อ24 ปีก่อนตอนที่ชายหญิงชาวเอเชียยังเป็นแค่เด็กประถมอายุ12 ปีเราได้รู้ว่านางเอกของเราชื่อนายองและพระเอกชื่อแฮซองทั้งคู่เป็นคนเรียนเก่งพวกเขาเป็นคู่แข่งชิงที่1ของห้องมาตลอดครอบครัวของนายองกำลังจะย้ายไปอยู่แคนาดาพ่อของเธอตั้งชื่อใหม่ให้เธอว่านอร่ามีหลายๆฉากที่สื่อให้เรารู้ว่าพวกเขาสนิทสนมเกินกว่าที่จะเป็นแค่เพื่อนเมื่อแม่ของนายองถามว่าเธอชอบใครในโรงเรียนเธอก็ตอบแบบไม่ต้องคิดว่าแฮซองเราได้เห็นฉากที่ทั้งคู่ออกเดทกันโดยแม่เป็นคนจัดแจงให้พวกเขานั่งกุมมือและซบไหล่กันในรถทั้งคู่น่าจะเป็นรักแรกของกันและกันเลยนะครับในเรื่องนั้นมีการพูดถึงทางแยกในชีวิตถึง3 ครั้งครั้งแรกตอนที่แม่ของแฮซองคุยกับแม่ของนายองแม่ของแฮซองถามว่าจะทิ้งทุกอย่างไปทำไมคะแม่ของนายองตอบหากคุณทิ้งบางสิ่งไว้ข้างหลังคุณก็จะได้รับบางสิ่งเช่นกันบทสนทนานี้สะท้อนถึงทัศนคติที่แตกต่างกันอย่างมากใน2 ครอบครัวบ้านแฮซองนั้นให้ความสำคัญกับความมั่นคงและปลอดภัยในขณะที่บ้านของนายองให้ความสำคัญกับการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงฉากที่2เป็นฉากก่อนที่เด็กทั้ง2จะจากกันพวกเขาเดินมาถึงตำแหน่งที่เป็นทางแยกนอร่าเดินขึ้นบันไดส่วนแฮซองเดินไปในทางที่ติดดินเขาพูดคำลาสุดท้ายสั้นๆลาก่อนนะโดยที่เธอไม่ได้ตอบอะไรเป็นหนึ่งในฉากที่หมอชอบด้วยโลเคชั่นที่แปลกตาและแฝงไว้ด้วยความหมายฉากนี้เป็นสัญลักษณ์ที่อาจสื่อถึงเส้นทางชีวิตที่แตกต่างการขึ้นบันไดของนายองเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางสู่ชีวิตใหม่และการเติบโตในทางตรงกันข้ามเส้นทางของแฮซองบนพื้นนั้นอาจเป็นสัญลักษณ์ของการติดอยู่กับสภาพเดิมๆที่คุ้นเคยและเส้นทางชีวิตที่มีความยึดมั่นไม่เปลี่ยนแปลงเวลาผ่านไป12 ปีเราได้พบว่าทั้งคู่ต่างเติบโตและมีชีวิตตามแนวทางของตนแฮซองในวัย24เข้ากรมเป็นทหารจากนั้นก็เรียนต่อวิศวะนายองหรือนอร่าเป็นนักเขียนบทละครเธอย้ายมาใช้ชีวิตที่นิวยอร์กแฮซองโพสต์เข้าไปในเพจหนังของพ่อนอร่าเพื่อตามหาเธอแล้วทั้งคู่ก็ได้เริ่มต้นคุยกันอีกครั้งทางสกายหลังจากไม่ได้ใช้ภาษาเกาหลีมาหลายปีนอร่าพยายามคัดลอกตำแหน่งแป้นพิมพ์ภาษาเกาหลีบนโน้ตบุ๊กของเธอพวกเขาคุยกันแทบทุกวันโลกเกือบจะกลายเป็นสีชมพูทั้งคู่ต่างก็คิดถึงและโหยหาซึ่งกันและกันความสัมพันธ์ในตอนนี้ถ้าจะบอกว่าเป็นการคบกันทางไกลก็คงจะไม่ผิดนอร่าพูดถึงหนังเรื่อง Eternal Sunshine of the Spotless Mind เป็นหนังที่พูดถึงคู่รักคู่หนึ่งที่กำลังจะเลิกกันพวกเขาเลือกที่จะลบความทรงจำที่เจ็บปวดของกันและกันผ่านคลินิกประหลาดแห่งหนึ่งแต่พอลบความทรงจำไปจนหมดแล้วเมื่อเขาและเธอได้กลับมาพบกันใหม่ก็เหมือนมีมนต์สะกดบางอย่างให้กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งบ่งบอกถึงสายสัมพันธ์บางอย่างที่อยู่เหนือความทรงจำการที่นอร่าอ้างอิงถึงหนังเรื่องนี้อาจบ่งบอกถึงการที่เธอเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตและการเป็นเนื้อคู่สำหรับพวกเขาความสัมพันธ์ระยะไกลดำเนินต่อไปสักพักก่อนที่พวกเขาจะพบว่ามันมีอุปสรรคขวากหนามกั้นพวกเขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นความต่างของเขตเวลาอย่างที่เราทราบกันว่าเวลาที่โซลจะเร็วกว่านิวยอร์กถึง14 ชั่วโมงแน่นอนว่ามันทำให้พวกเขาว่างไม่ตรงกันคลาดกันได้ง่ายๆเราจะเห็นว่าช่วงแรกพวกเขาก็คุยกันได้บ่อยๆโดยการใช้ช่วงเวลาหลังเลิกงานและตอนเช้าแต่เมื่อเวลาผ่านไปต่างคนต่างก็มีภาระและมีความเหน็ดเหนื่อยเวลาที่คนกำลังพักผ่อนก็มักจะเป็นเวลาที่คนว่างคุยได้แล้วยังมีเรื่องความขัดข้องทางเทคนิคและการสื่อสารที่ไม่ลื่นไหลเราจะเห็นฉากที่แฮซองกำลังไลฟ์แชร์ภาพวิวสวยๆจากโซไปให้นอร่าดูทันใดนั้นภาพก็กระตุกและค้างนอร่าหงุดหงิดและเหมือนเริ่มทนไม่ได้กับรูปแบบความสัมพันธ์นี้เขายังพบว่าพวกเขามีความแตกต่างและช่องว่างมีฉากหนึ่งที่นอร่าชวนให้แฮซองมาหาเธอที่นิวยอร์กแฮซองบอกผมจะไปนิวยอร์กทำไมเขาบอกว่าเขาอยากเรียนภาษาจีนกลางมากกว่าในทำนองเดียวกันเมื่อเขาถามเธอว่าเธอเคยมาโซลไหมเธอก็ตอบไปแบบห้วนๆเช่นกันฉันจะไปโซลทำไม
ฉากนี้สื่อเป็นนัยให้รู้ว่าทั้งคู่ต่างก็มีเป้าหมายกันไปคนละทางคำตอบของทั้งคู่ดูไม่ประนีประนอมทั้งคู่ยังมีสายอาชีพที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงมันเป็นสัญลักษณ์ของการแบ่งขั้วอย่างชัดเจนระหว่างศิลปะและวิทยาศาสตร์เมื่อถึงจุดหนึ่งนอร่าจึงได้ขอยุติความสัมพันธ์กับแฮซองเพราะเธอรู้สึกว่าความรักกำลังทำให้เป้าหมายของเธอห่างออกไปฉันอยากให้เราหยุดคุยกันสักพักฉันอยากประสบความสำเร็จที่นี่ณจุดนั้นนอร่าอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเธอกับแฮซองกำลังบั่นทอนความเป็นอิสระและการบรรลุความฝันในอาชีพของเธอปรากฏการณ์นี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนมันมีชื่อที่เรียกว่าการแทรกแซงของเป้าหมายเป็นภาวะที่เป้าหมายหรือความปรารถนาหนึ่งขัดขวางการไล่ตามอีกเป้าหมายหนึ่งเมื่อถึงจุดหนึ่งเราก็มักจะต้องเลือกหรือเรียงลำดับมันให้ดีหลังบอกเลิกแฮซองนอร่าเดินทางมาที่บ้านพักศิลปินและนอร่าก็ได้พบกับอาเธอร์หนุ่มนักเขียนชาวอเมริกันเป็นการพบกันที่ไม่ได้ตื่นเต้นหวือหวาหรือประทับใจอะไรแต่เนื่องจากทั้งคู่อยู่ในสังคมแบบเดียวกันชอบอะไรคล้ายๆกันพวกเขาจึงเข้ากันได้อย่างรวดเร็วครั้งแรกที่นอร่าและอาเธอร์พบกันเธอก็พูดถึงเรื่องอินยอนเธอบอกว่าอินยอนแปลว่าพรหมลิขิตอาเธอร์ถามเธอว่าแล้วเธอเชื่อเรื่องนี้ไหมนอร่าตอบมันก็แค่คำพูดที่คนเกาหลีใช้พูดเพื่อจีบใครสักคนหนึ่งอะจริงๆแล้วอินยอนในวัฒนธรรมเกาหลีมักสื่อถึงความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งและเกือบจะถูกกำหนดไว้แล้วระหว่างผู้คนเป็นแนวคิดที่สามารถครอบคลุมทุกอย่างตั้งแต่การเจอกันทั่วๆไปจนถึงความสัมพันธ์สำคัญที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราวันเวลาผ่านไปและแล้วเขาทั้งสองก็แต่งงานกันขณะที่ชีวิตของนอร่าและสามีดำเนินไปตามปกติพวกเขาแต่งงานกันมาได้7 ปีจู่ๆแฮซองก็ติดต่อมาหาเธอเขาบอกเธอว่าเขาจะมานิวยอร์กทีแรกนอร่าเข้าใจว่าเขาคงอยากมาท่องเที่ยวสำหรับแฮซองนั้นเขารู้ดีว่านอร่าแต่งงานแล้วส่วนตัวเขาเองก็เพิ่งบอกเลิกกับแฟนไปแล้วเขาและเธอก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในรอบ12 ปีถ้าสังเกตงานศิลปะด้านหลังของทั้งคู่เราจะพบว่ามันมีความต่างที่เป็นสัญลักษณ์บางอย่างจะโดยบังเอิญหรือไม่ในฉากตอนเด็กงานประติมากรรมรูปคนนั้นหันหน้าเข้าหากันแต่ในฉากปัจจุบันงานประติมากรรมรูปคนนั้นกลับหันหลังให้กันถ้าฉากนี้คือความตั้งใจของผู้กำกับมันอาจสื่อความหมายว่าตอนเป็นเด็กความสัมพันธ์ของพวกเขาตรงไปตรงมาสื่อถึงความเปิดกว้างและมีส่วนร่วมเหมือนคนที่หันหน้าเข้าหากันในทางตรงกันข้ามประติมากรรมที่หันหลังอาจแสดงถึงความแตกต่างในเส้นทางของพวกเขาและช่องว่างของความสัมพันธ์ที่มากขึ้นเมื่อเขาและเธอได้พบกันตอนแรกนั้นพวกเขาทักทายและพูดคุยกันแบบเขินๆนอร่าพาแฮซองเดินชมเมืองไปตามที่ต่างๆได้คุยกันมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อถึงจุดหนึ่งนอร่าเริ่มมองแฮซองด้วยแววตาที่ต่างออกไปจากที่สนุกสนานเบิกบานกลับเป็นแววตาของความเศร้าและรู้สึกผิดสำหรับนอร่าการได้พบกับแฮซองอาจหมายถึงการได้เผชิญกับอดีตของตนเองอีกครั้งมันอาจปลุกอารมณ์และความทรงจำที่เก็บกดไว้ให้กลับมานอร่าถามแฮซองตรงๆว่าเขามาที่นิวยอร์กทำไมแฮซองตอบคำถามนี้ว่าผมแค่อยากเจอคุณอีกครั้งในทางจิตวิทยาแล้วการเดินทางของแฮซองไปที่นิวยอร์กอาจตีความได้หลายด้านเขาอาจไปเพื่อหาบทสรุปในเรื่องที่ค้างคาเพื่อให้ตนเองได้ move on เขาอาจไปเพื่อเอ่ยคำลาครั้งสุดท้ายหรือในแง่สุดโต่งเขาไปเพื่อจุดประกายให้กับสิ่งที่เขาเคยมีได้สปาร์คขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเราจะเห็นว่าในทุกๆที่ที่ทั้งคู่เดินไปจะมีฉากหลังที่เป็นคู่รักที่กำลังแสดงความรักต่อกันไม่ใช่แค่คู่2คู่แต่มาถี่ๆทั้งในสวนบนเรือหรือริมน้ำจนรู้สึกได้ว่านี่น่าจะเป็นความตั้งใจของผู้กำกับแล้วล่ะในเชิงสัญลักษณ์และการนำเสนอภาพซ้ำๆของคู่รักสามารถเพิ่มความคาดหวังของผู้ชมต่อความสัมพันธ์ของคู่พระนางได้อีกด้วยซึ่งท้ายที่สุดแล้วเราก็ไม่ได้เห็นภาพเหล่านั้นเมื่อกลับมาถึงบ้านนอร่าก็เล่าเรื่องต่างๆให้สามีฟังอย่างเปิดเผยสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คืออาเธอร์เป็นคนที่ใจเย็นเขาฟังอย่างไม่ตัดสินและไม่ใส่อารมณ์เขาบอกด้วยซ้ำว่าผมไม่มีสิทธิ์ที่จะโกรธหมอนั่นบินมาตั้ง13 ชั่วโมงผมจะไม่ห้ามคุณไม่ให้พบเขาหรอกเขาคือคู่รักในวัยเยาว์ของคุณและไม่แปลกใจถ้าคุณจะหนีไปกับเขาแม้จะแฝงไว้ด้วยความกังวลและน้อยใจนิดๆแต่การตอบสนองของอาเธอร์ต่อเหตุการณ์นี้นับเป็นสิ่งที่แสดงถึงการมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดีของเขาแม้จะเป็นความจริงที่ขมขื่นแต่เขาก็เลือกที่จะมองว่าแฮซองคือความทรงจำส่วนที่สำคัญของนอร่าเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่หล่อหลอมให้เป็นเธอจากคำบอกเล่าของอาเธอร์เราได้รู้ว่านอร่าชอบนอนละเมอและเธอละเมอเป็นภาษาเกาหลีอาเธอร์รู้สึกว่าสิ่งนี้ทำให้เขานอยนิดเหมือนมีสถานที่ที่ผมไม่สามารถเข้าไปในใจคุณได้เขาถึงขนาดลงทุนไปเรียนภาษาเกาหลีเพื่อจะได้เข้าใจว่านอร่าพูดว่าอะไรในทางจิตวิทยาแล้วตอนที่เราทุกคนกำลังฝันเราจะอยู่ในส่วนของจิตใต้สำนึกเป็นหลักและมันก็เต็มไปด้วยสิ่งที่พวกเราเก็บกดไว้อาจเป็นความปรารถนาลึกๆความผิดหวังหรือความวิตกกังวลทั้งหมดอาจถูกนำมาปั่นรวมกันกลายเป็นภาพความฝันวันต่อมานอร่าก็พาแฮซองไปเดินชมเมืองอีก
คราวนี้เธอพาเขานั่งเรือดูเทพีเสรีภาพด้วยก่อนที่นอร่าจะพาเขาไปที่บ้านเพื่อทักทายกับอาเธอร์ฉากที่แฮซองและอาเธอร์เจอกันครั้งแรกแน่นอนว่ามันคือหนึ่งในฉากที่หมอชอบที่สุดภาพที่ผู้ชายทั้งคู่ต่างก็พยายามจะพูดคำทักทายเป็นภาษาของฝ่ายตรงข้ามความเลิกลักในท่าทีของแต่ละคนสำเนียงภาษาที่แปลงๆและตลกมันสร้างรอยยิ้มเบาๆและลดความตึงเครียดของผู้ชมได้ดีเลยนะครับ만나서 반가워요. Hi, nice to meet you, Arthur. แล้วเราก็มาถึงฉากที่สำคัญของเรื่องฉากคุยกัน2+1คนที่บาร์ไม่น่าเชื่อว่าหนังที่ดีมากๆเรื่องหนึ่งฉากไคลแม็กซ์ไม่ใช่ฉากตื่นเต้นตบตีระเบิดภูเขาหรือเผากระท่อมแต่กลับเป็นแค่ฉากสนทนาของคน3คนแน่นอนว่าหัวใจหลักของฉากนี้อยู่ที่ความแข็งแรงของบทสนทนาความลึกของอารมณ์ของตัวละครและวิธีที่ตัวละครโต้ตอบต่อคำพูดของกันและกันหนังทั่วไปสร้างตัวเอกและผู้ร้ายมีความเกลียดชังมีขั้วตรงข้ามที่ชัดเจนแต่สำหรับหนังเรื่องนี้ต่างออกไปมันทำให้เราเอาใจช่วยตัวละครทุกตัวเอาจริงๆมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะครับที่หนังจะทำให้ใครสักคนในเรื่องทำอะไรที่เกินเลยหรือผิดศีลธรรมแต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขากลับให้ความเคารพซึ่งกันและกันและกลายเป็นบทสรุปที่งดงามอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับฉากนี้หมอเห็นผู้ชมหลายคนคอมเมนต์ในเชิงลบต่อนอร่าว่าการที่เธอคุยกับชายอื่นอย่างออกรถนั้นมันดูเหมือนเธอไม่ให้เกียรติสามีที่นั่งอยู่ข้างๆซึ่งก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้นะครับเพราะในหลายวัฒนธรรมปฏิสัมพันธ์ดังกล่าวอาจถูกมองว่าดูไม่งามแต่ในขณะเดียวกันผู้ชมอีกหลายท่านก็เข้าใจและมองว่าการกระทำของเธอนั้นมีที่มาที่ไปและมันไม่ได้ผิดร้ายแรงขนาดนั้นต่อไปเราจะลองวิเคราะห์ตัวละครทั้ง3คนในประเด็นที่สำคัญกันดูนะครับนอร่าเราได้รู้ว่านอร่าตอนเป็นเด็กเธอเป็นคนเรียนเก่งชอบเอาชนะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานเธอร้องไห้ที่สอบได้ที่2เพราะที่ผ่านมาเธอได้ที่1มาตลอดมีฉากที่เพื่อนวัยเด็กถามเธอว่าทำไมต้องไปอยู่ต่างประเทศด้วยเธอตอบว่าเพราะคนเกาหลีไม่ได้รางวัลโนเบลจากวรรณกรรมและยังมีคำพูดหนึ่งที่สะท้อนบุคลิกและสไตล์การทำงานของเธอได้ชัดว่าฉันจะไม่พลาดการซ้อมบทของฉันเพื่อใครก็ตามเมื่ออาเธอร์ถามเธอว่าการอยู่กับเขาที่อพาร์ตเมนต์เล็กๆมันคือภาพที่เธอคิดไว้หรือเปล่าเธอตอบว่านี่คือที่เราลงเอยนี่คือที่ที่ฉันควรอยู่แล้วหากมองเผินๆคำตอบนี้อาจดูเหมือนว่าเธอตอบมันออกมาจากใจแต่ในความเห็นหมอรู้สึกได้ว่าเธอกำลังใช้กลไกการหาเหตุผลเข้าข้างตนเองอยู่กลไกนี้เป็นกระบวนการของจิตใต้สำนึกที่เกิดจากจิตของเราพยายามหลีกเลี่ยงจากอารมณ์ที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่มันช่วยให้เรารับมือกับความขัดแย้งระหว่างความเป็นจริงกับความปรารถนาลึกๆได้ดูเหมือนว่าภายในใจของนอร่านั้นมีการต่อสู้ของหัวใจกับสมองอยู่ถ้าใช้หัวใจหรืออารมณ์เธออาจรู้สึกและมีความปรารถนากับแฮซองแต่ด้วยสมองหรือเหตุผลแล้วเธออาจรู้ดีถึงความมั่นคงและสถานภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบันทั้งหมดสื่อให้รู้ว่านอร่าเป็นคนที่รู้ว่าตนเองต้องการอะไรและมีความมุ่งมั่นที่จะไปสู่จุดนั้นเธอสามารถจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆในชีวิตได้อย่างเด็ดขาดแม้แต่ความรู้สึกส่วนตัวถ้าหากเธอมองว่ามันเป็นอุปสรรคต่อเป้าหมายใหญ่เธอก็สามารถวางหรือทิ้งมันไปได้เรายังได้รู้ว่าตอนเด็กๆนอร่าชอบฉี่รถกางเกงตอนไปโรงเรียนและเธอเป็นเด็กที่ร้องไห้บ่อยมากทุกครั้งที่เธอร้องไห้แฮซองจะคอยอยู่ข้างๆเธอแต่เมื่อเธอโตขึ้นและต้องย้ายถิ่นฐานเธอก็ไม่ร้องไห้อีกเลยแน่นอนว่านิวยอร์กคือเมืองหลวงที่มีชื่อเสียงในการหล่อหลอมให้คนคนหนึ่งด้านชากับชีวิตและเข้มแข็งให้มากที่สุดแฮซองในมุมมองของแฮซองแล้วเขายังคงมีภาพจำของเด็กหญิงนายองเมื่อตอนอดีตประทับไว้มาตลอดมีตอนหนึ่งที่เขากับเธอคุยกันทางไกลเขาบอกว่าคุณยังเหมือนเด็ก12 ขวบที่ผมจำได้หรือตอนปัจจุบันที่แฮซองมาที่นิวยอร์กเขาก็ถามย้ำกับเธอว่าตอนเป็นเด็กเธออยากได้รางวัลโนเบลเมื่อตอนอายุ24เธออยากได้พูลิตเชอร์และตอนนี้เธอกำลังไล่ตามรางวัลอะไรอยู่แม่นอร่าจะตอบไปว่าตอนนี้เธอไม่ได้อยากได้อะไรพวกนั้นแล้วเขาก็ยังขยันขยอพยายามให้เธอตอบให้ได้ว่าตอนนี้เธอต้องการอะไรเพื่อที่จะสนับสนุนความคิดที่ว่าคุณยังเหมือนเดิมกับที่ผมจำคุณได้ฉากนี้ทำให้หมอนึกถึงฉากจบของแฟนฉันเลยนะครับภาพจำของเจี๊ยบที่มีต่อน้อยหน่าแม้ในวันที่เธอเติบโตและแต่งงานแล้วมันก็ยังเป็นภาพของเด็กหญิงผมม้าถักเปียน่ารักคนนั้นอยู่ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าภาพจำในอุดมคติซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะครับจากคำตอบของนอร่าเราได้รู้แบบไกลๆว่าณปัจจุบันเธออาจไม่ได้มีความทะเยอทะยานเหมือนเมื่อก่อนแล้วมันอาจเป็นผลมาจากประสบการณ์และความเข้าใจในชีวิตที่มากขึ้นของเธอสำหรับแฮซองการได้พบกับนอร่าอีกครั้งมันทำให้เขาได้ข้อสรุปที่เศร้าลึกๆกับตัวเองว่านายองคนที่เขาจำได้หรือก็คือเด็กหญิงอายุ12 ปีที่สดใสและมุ่งมั่นคนนั้นเธอไม่ได้อยู่ตรงนี้อีกแล้วอาเธอร์
เขาเป็นตัวละครที่หมอชอบที่สุดในเรื่องเลยนะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คืออาร์เธอร์เป็นคนที่ใจเย็นเขาฟังอย่างไม่ตัดสินและไม่ใส่อารมณ์แม้จะปฏิเสธไม่ได้ว่ากำลังน้อยใจหรือไม่แน่ใจแต่เขาก็ไม่เคยแสดงความเกรี้ยวกราดหรือประชดประชันออกมาเลยอาร์เธอร์น่าจะเป็นสามีและผู้ชายในแบบที่ต่างออกไปมากๆจากสิ่งที่เราพบเจอได้บ่อยๆในสังคมหมอเดาว่าเขาน่าจะมาจากครอบครัวที่อบอุ่นมีฉากหนึ่งที่หมอชอบการแสดงของเขามากๆเป็นฉากที่สีหน้าของเขาเป็นตัวเล่าเรื่องอาร์เธอร์ตอบนอร่าว่าผมรู้ดีว่าคุณเป็นคนยังไงสีหน้าของเขาตอนนั้นสื่ออะไรมากมายมันสื่อถึงความรู้สึกรังเกียจโกรธน้อยใจดูเหมือนว่าเธออาจจะปฏิบัติต่อเขาไม่ดีมากนักและปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคำกล่าวที่ว่านอร่าแต่งงานกับเขาเพื่อหวังจะได้กรีนการ์ดเรื่องต่างๆเหล่านี้มันยังคอยสร้างความสงสัยและไม่แน่ใจให้กับเขามาตลอดหนึ่งในฉากที่ชอบมากๆอีกฉากหนึ่งคือตอนที่นอร่าไม่อยู่แฮซองจึงได้เปิดใจคุยกับอาร์เธอร์พวกเขาได้ข้อสรุปว่าเขาทั้งคู่ก็น่าจะมีอินยอนเชื่อมโยงกันไว้มาก่อนเหมือนกันนอกจากนั้นเขาทั้งคู่ยังมีรูปแบบความคิดที่คล้ายๆกันอาร์เธอร์คิดว่าจะเป็นยังไงถ้านอร่าพบกับคนอื่นที่บ้านพักศิลปินนั้นจะเป็นยังไงถ้ามีนักเขียนอีกคนจากนิวยอร์กคนที่ชอบอะไรคล้ายๆเธอส่วนแฮซองก็คิดว่าจะเป็นยังไงถ้าเขามานิวยอร์กเมื่อ12 ปีที่แล้วจะเป็นยังไงถ้าเธอไม่จากโซมาและเติบโตไปด้วยกันกับเขานี่คือรูปแบบการเขียนบทที่เจ๋งดีนะครับมันสื่อว่าพวกเขาต่างก็รับรู้ว่าแต่ละคนมีสิ่งที่ตนโหยหาแต่ไม่เคยได้รับมันแฮซองเป็นคนที่มาก่อนแต่กลับไม่ได้เคียงคู่ส่วนอาร์เธอร์เป็นคนที่มาทีหลังแต่ก็แอบคิดว่าตัวเองได้แค่ร่างกายไม่ได้ใจมาครอบครองกระบวนการทางจิตวิทยานี้เรียกว่าการคิดแย้งกับข้อเท็จจริงเป็นรูปแบบความคิดทั่วไปที่มักเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่คนคนหนึ่งเจอกับเหตุการณ์ที่เป็นทุกข์วิเคราะห์ฉากจบหลังออกมาจากบาร์นอร่าเดินมาส่งแฮซองขึ้นรถพวกเขาแทบไม่ได้พูดอะไรกันอีกเลยก่อนจะขึ้นรถไปแฮซองมองนอร่าด้วยแววตาที่เป็นประกายเขาส่งรอยยิ้มที่สว่างและกล่าวคำพูดสุดท้ายว่างั้นไว้เจอกันใหม่นะคำลานี้ต่างออกไปอย่างมากกับการบอกลาในอดีตตอนนั้นแฮซองวัย12พูดกับนายองว่าลาก่อนเขาบอกลาด้วยความคับข้องใจและน้อยใจเพราะเขารู้สึกว่าเธอกำลังทิ้งเขาไปแต่ในวันนี้เขาได้เติบโตขึ้นอีกระดับหนึ่งเพราะในขณะที่เขายอมรับความเป็นจริงในความสัมพันธ์ที่ไปต่อไม่ได้แล้วแต่ก็ยังคงมองโลกในแง่ดีและมีความหวังอยู่ลึกๆต่ออนาคตที่ยังมาไม่ถึงเมื่อส่งแฮซองแล้วนอร่าจึงเดินเพียงลำพังเพื่อกลับไปที่อพาร์ตเมนต์หากสังเกตให้ดีนี่คือครั้งแรกที่เราได้เห็นนอร่าอยู่กับตนเองเพียงลำพังเพื่อใช้เวลาทบทวนในสิ่งที่ผ่านเข้ามาและที่จากไปหากมองในแง่ของสัญลักษณ์ฉากนี้ยังอาจเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนผ่านในชีวิตของเธอด้วยถ้าฝั่งซ้ายที่เธอเดินจากมาหมายถึงอดีตฉากทางขวาที่เธอกำลังจะเดินไปก็คือปัจจุบันนี่คือการเล่าเรื่องที่เจ๋งมากๆอีกฉากหนึ่งเลยนะครับหมอค่อนข้างมั่นใจว่าหนึ่งในบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่นอร่าได้รับจากเรื่องราวทั้งหมดในครั้งนี้ก็คือสิ่งที่เธอนำมาแต่งเป็นบทละครที่ว่าการย้ายถิ่นฐานมีราคาที่ต้องจ่ายบางทางแยกเราต้องจ่ายไปทั้งชีวิตของเรามันคือประโยคที่เป็นเหมือนบทสรุปและคำอธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของนอร่าอย่างชัดเจนการที่ท้ายที่สุดแล้วนอร่าเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบเดิมต่อไปมันอาจตีความหมายได้หลายอย่างมันอาจแปลว่าเธอเลือกที่จะไม่ไล่ตามความรู้สึกที่มีต่อแฮซองเพราะเธอกลัวในผลกระทบที่อาจเกิดจากความไม่แน่นอนหรืออาจแปลง่ายๆตรงๆว่าแท้จริงแล้วเธอได้พบความสงบสุขในปัจจุบันและพอใจกับมันแล้วแม้ว่าจะไม่ใช่สิ่งที่เธอเคยฝันไว้ก็ตามเมื่อกลับมาถึงบ้านนอร่าก็พบว่าอาร์เธอร์มานั่งรอเธออยู่หน้าบ้านเมื่อเห็นเธออาการไม่ค่อยดีเขาจึงโอบกอดเธอไว้นี่คือครั้งแรกที่เราเห็นนอร่าร้องไห้อย่างจริงจังน่าสนใจว่าเธอไม่ได้กอดอาร์เธอร์กลับสิ่งนี้อาจสื่อถึงความขัดแย้งภายในจิตใจที่ยังมีอยู่หรืออาจสื่อว่าเธอกำลังช็อตฟิลกับเหตุการณ์ในปัจจุบันก็เป็นได้การร้องไห้ในฉากสุดท้ายของนอร่านั้นอาจตีความได้หลายอย่างมันอาจเป็นการระบายความรู้สึกที่ถูกเก็บกดไว้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาอาจเป็นการร้องไห้ให้กับชีวิตที่จากมาและความสัมพันธ์ที่ไม่มีวันเป็นจริงของเธอกับแฮซองหรือเธออาจจะแค่รู้สึกโล่งใจที่บทหนึ่งในชีวิตของเธอได้ปิดฉากลงในมุมของอาร์เธอร์นั้นการมาของแฮซองหากมองในแง่บวกเราจะพบว่ามันช่วยให้อาร์เธอร์เข้าใจภรรยาของเขาได้ดีมากขึ้นเพราะการที่เขาได้รู้ความจริงว่านอร่าเป็นคนที่อ่อนไหวจริงๆแล้วเธอต้องการใครสักคนที่อยู่ข้างๆเธอเวลาที่เธอร้องไห้หมอเชื่อว่าจากนี้ไปความสัมพันธ์ของพวกเขามันน่าจะดีกว่าเดิมมากๆเลยนะครับโดยสรุปแล้ว Past Life เป็นหนึ่งในหนังที่หมอดูแล้วประทับใจไม่น้อยหนังนำเสนอบทเรียนดีๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์และการเติบโตนอกจากนั้นหนังยังมีองค์ประกอบหลายอย่างของการเป็นหนังที่ดีมากเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะเป็นบทภาพยนตร์ที่ดีมีการเล่าเรื่องที่ละเอียดอ่อนมีตัวละครที่มีมิติไม่แปลกใจเลยที่หนังจะได้รับเสียงตอบรับในเชิงบวกอย่างมาก
ก่อนจากกันไปบอกหมอหน่อยครับท่านคิดว่าอินยอนหรือพรหมลิขิตมีอยู่จริงหรือไม่และพบกันใหม่กับจิตบันเทิง Fundamental ช่องสุขภาพจิตสำหรับคนรักความบันเทิงสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ